การทำสงครามในยุคกลางไม่ได้ตัดสินกันแค่ในสนามรบแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าใครจะมีดาบที่คมกว่าหรือมีอัศวินที่แข็งแกร่งกว่าแต่สิ่งที่เป็นตัวชี้ขาดชัยชนะที่แท้จริงกลับเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยจะนึกถึงนั่นก็คืออาหารเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องหากปล่อยให้ทหารหิวกองทัพจะเสียทั้งขวัญกำลังใจและเสียพละกำลังที่เป็นส่วนสำคัญต่อการสู้รบอีกด้วยแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอัศวินกินอะไรในสนามรบก่อนที่จะไปดูเมนูอาหารเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าพวกเขาขนเสบียงไปสนามรบยังไงต้องย้อนกลับไปหลังจากจักรวรรดิโรมันล่มสลายในช่วงศตวรรษที่5ยุโรปก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่โครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากถูกทิ้งร้างถนนที่เชื่อมเมืองต่างๆก็เริ่มเสื่อมสภาพระบบคลังเสบียงส่วนกลางก็หายไปการขนส่งเสบียงจึงเป็นเรื่องที่ยากมากแม่ทัพในยุคกลางต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้านทั้งภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่าเขาสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้และเส้นทางที่ไม่ปลอดภัยการพากองทัพหลายพันคนเดินทางไกลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการวางแผนการรบแต่มันคือการวางแผนที่จะต้องเลี้ยงดูคนจำนวนมหาศาลไปพร้อมกันในอดีตกองทัพโบราณมีข้อจำกัดด้านระยะทางอย่างมากเพราะยิ่งเดินทัพไกลยิ่งหาอาหารได้ยากกองทัพยุคแรกๆมักจะเดินทางได้เพียง 80-90 กิโลเมตรจากฐานที่ตั้งเท่านั้นแต่เมื่อมีการพัฒนามากขึ้นและมีระบบสนับสนุนที่ดีทำให้สามารถเดินทัพได้ไกลถึงประมาณ500กิโลเมตรซึ่งระยะทางนี้เป็นของชาวโรมันพวกเขามีการสร้างถนนที่แข็งแรงมีคลังอาหารมีระบบขนส่งที่เป็นระเบียบกองทัพโรมันจึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงเมื่อเข้าสู่ยุคกลางการดูแลเสบียงเป็นหน้าที่ของขุนนางแต่ละคนตามระบบศักดินาขุนนางต้องจัดหาม้าอาวุธและอาหารให้กับทหารของตนผลก็คือกองทัพไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกันบางกองทัพอาจจะมีเสบียงที่ดีในขณะที่บางกองทัพแทบจะไม่มีอะไรเลยทำให้การวางแผนในสงครามผูกอยู่กับฤดูกาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนใหญ่กองทัพจะนิยมออกศึกหลังฤดูเก็บเกี่ยวเพราะเป็นช่วงที่อาหารหาได้ง่ายซึ่งความต้องการอาหารของกองทัพนั้นมีมหาศาลมากทหาร1คนต้องการพลังงานประมาณ 3,000 ถึง 5,000 แคลอรี่ต่อวันเนื่องจากต้องเดินทางด้วยเท้าเป็นระยะทางที่ไกลและต้องแบกอุปกรณ์ที่หนักทั้งยังจะต้องตั้งค่ายและต่อสู้หากกองทัพมีทหารประมาณ 5,000 คนนั่นหมายถึงการเตรียมอาหารจำนวนมหาศาลในแต่ละวันและอย่าลืมว่าสงครามไม่ได้มีแค่คนยังมีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากโดยเฉพาะม้าศึกซึ่งม้า1ตัวต้องกินหญ้าและธัญพืชรวมกัน9กิโลกรัมต่อวันหากเป็นกองทัพใหญ่มีม้าหลายพันตัวอาจจะมากกว่าอาหารของทหารเสียอีกนอกจากนี้ยังมีวัวและม้าที่ใช้ลากเกวียนซึ่งต้องการอาหารเพิ่มเติมอีกหลายตันต่อวันหากเสบียงเริ่มขาดวินัยของทหารจะเริ่มค่อยๆลดลงบางคนอาจจะหนีทัพบางคนล้มป่วยและบางคนอาจจะเสียชีวิตโดยที่ยังไม่ทันได้เข้าสู่สนามรบเลยด้วยเหตุนี้อาหารที่ถูกเลือกให้เป็นเสบียงหลักจะต้องเป็นอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานและทนต่อการเดินทางหรืออีกวิธีหนึ่งที่นิยมเป็นอย่างมากคือการต้อนฝูงสัตว์ไปพร้อมกับกองทัพเช่นวัวแกะหรือหมูเพื่อเอานำมาทำอาหารในยามจำเป็นวิธีนี้จะช่วยให้กองทัพมีเนื้อสดกินแต่ข้อเสียก็คือสัตว์เหล่านี้จะต้องกินหญ้าและดื่มน้ำทำให้กองทัพเคลื่อนที่ได้ช้าลงซึ่งการขนส่งเสบียงจำนวนมหาศาลจะต้องอาศัยพาหนะหลายรูปแบบหากเป็นพื้นที่ที่ไม่มีแม่น้ำกองทัพจะใช้เกวียนและสัตว์เป็นการลากเสบียงเกวียนที่ใช้วัวลากสามารถบรรทุกของได้มากกว่าครึ่งตันแต่ปัญหาก็คือมันต้องการถนนที่พอใช้งานได้หากฝนตกจนกลายเป็นโคลนเกวียนอาจจะติดลมและกองทัพอาจจะต้องหยุดรอทำให้เสียเวลาและสัตว์บรรทุกของอย่างม้าและลาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถึงแม้จะบรรทุกได้น้อยกว่าแต่ก็คล่องตัวกว่าและสามารถผ่านภูเขาและเส้นทางแคบๆได้ดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามวิธีการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือทางน้ำเพราะเรือสามารถบรรทุกของได้มากกว่าเกวียนหลาย10เท่าเรือท้องแบนในแม่น้ำสามารถบรรทุกได้มากถึง15ตันส่วนเรือสำเภาสามารถขนได้มากกว่า300ตันหากกองทัพเดินทางเลียบชายฝั่งหรือแม่น้ำพวกเขาจะได้เปรียบเป็นอย่างมากเพราะมีเสบียงส่งมาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยเมนูแรกฮาร์ดแท็กมันคือบิสกิตแผ่นที่แข็งมากทำจากวัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างได้แก่แป้งน้ำและบางครั้งอาจจะเติมเกลือเล็กน้อยวิธีการทำฮาร์ดแท็กถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายเดียวนั่นก็คือทำให้มันแห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้เริ่มจากการนำแป้งมาผสมกับน้ำจนกลายเป็นก้อนโดที่เหนียวและค่อนข้างหนาจากนั้นนวดและรีดให้เป็นแผ่นหนาประมาณครึ่งนิ้วขั้นตอนที่สำคัญก็คือใช้ของแหลมเจาะเป็นรูเล็กๆทั่วแผ่นเพื่อให้ไอ้น้ำสามารถระเหยออกมาได้ในระหว่างการอบแต่แค่การอบครั้งเดียวไม่พอ ฮาร์ดแท็กมักจะถูกนำไปอบซ้ำ 2-4 ครั้งด้วยไฟอ่อนๆจนในที่สุดมันก็แข็งเหมือนแผ่นกระเบื้องและเหตุผลที่จะต้องทำให้มันแห้งและแข็งขนาดนี้เพื่อทำให้เชื้อราและเชื้อแบคทีเรียเติบโตได้ยากมากขึ้นหากเก็บรักษาเป็นอย่างดีฮาร์ดแท็กสามารถอยู่ได้นานหลายปีและอีกเหตุผลที่ทำให้ฮาร์ดแท็กได้รับความนิยมเพราะด้วยราคาวัตถุดิบที่ไม่แพงและวัตถุดิบสามารถหาได้ง่ายในหลายพื้นที่และสามารถผลิตได้ครั้งละมากๆทำให้เพียงพอต่อการเลี้ยงกองทัพทั้งกองถึงแม้มันจะไม่ใช่อาหารที่ใครหลายคนเลือกที่จะกินใน
ในชีวิตประจำวันแต่ในสนามรบแค่มีอะไรกินและให้พลังงานได้ก็ถือว่ามีค่ามากแล้วซึ่งในตัวของฮาร์ดแท็กเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักที่ร่างกายจะต้องใช้โดยเฉพาะทหารที่จะต้องเดินวันละหลาย10 กิโลแบกอาวุธและบางครั้งยังต้องสวมชุดเกราะทำให้ต้องการพลังงานอย่างต่อเนื่องขนมปังแข็งอาจจะฟังดูธรรมดาแต่มีความสำคัญต่อความแข็งแรงของกองทัพอย่างไม่น่าเชื่อและการกินฮาร์ดแท็กก็ไม่ได้กินเปล่าๆเพราะกัดไม่เข้าแน่นอนและในตัวของมันก็ไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นซึ่งจะมีวิธีกินประมาณ 2-3 แบบแรกคือการบดฮาร์ดแท็กลงไปในหม้อซุปหรือสตูทำให้ซุปเข้มข้นขึ้นทันทีและยังให้พลังงานจากแป้งเพิ่มขึ้นอีกด้วยวิธีนี้ช่วยเปลี่ยนฮาร์ดแท็กที่แสนจืดชืดให้กลายเป็นมื้ออาหารที่อิ่มท้องมากกว่าเดิมแบบที่2ทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆและเติมน้ำหรือนมเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยจะเป็นเมนูที่คล้ายๆกับซีเรียลร้อนๆหรือทำให้กลายเป็นข้าวต้มจากแป้งแบบที่3จุ่มฮาร์ดแท็กลงไปในเครื่องดื่มหรือหม้อซุปทิ้งไว้ประมาณ 2-5 นาทีจนเนื้อแป้งเริ่มอ่อนตัวลงพอที่จะเคี้ยวได้ทำให้น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อแป้งทำให้ขนมปังที่จืดชืดมีรสชาติมากขึ้นและถ้าใครอยากลองฮาร์ดแท็กเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ด้านล่างเมนูต่อมาเนื้อเค็มหรือ salted meat นี่คือหนึ่งในอาหารที่สำคัญที่สุดของคนในยุคกลางและหัวใจสำคัญของมันก็คือเกลืออาจจะดูเป็นวัตถุดิบที่ธรรมดาในสายตาของพวกเราแต่ในยุคกลางมันกลับมีค่ามากจนบางพื้นที่สามารถใช้แทนเงินได้เพราะเกลือไม่ได้มีไว้แค่ปรุงรสเท่านั้นแต่มันคือวัตถุดิบที่สามารถใช้ถนอมอาหารได้ซึ่งใช้หลักการดึงความชื้นออกจากเนื้อทำให้แบคทีเรียโตได้ยากเนื้อสดที่ปกติแล้วจะเสียภายในไม่กี่วันแต่ถ้านำมาทำเนื้อเค็มจะอยู่ได้เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยทีเดียวซึ่งสำหรับกองทัพนั่นก็แปลว่ามีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ติดตัวไม่ต้องหวังพึ่งล่าสัตว์หรือปล้นเสบียงจากพื้นที่เสมอไปและนี่คือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริงกองทัพที่มีเนื้อเค็มมากพอสามารถตั้งค่ายได้นานและเดินทัพได้ไกลอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องรีบจบสงครามเพราะกลัวว่าอาหารจะหมดซึ่งในสนามรบเนื้อเค็มมีค่ามากกว่าการทำให้อิ่มท้องแต่มันคือแหล่งโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายของคนที่ใช้แรงงานหนักมาทั้งวันโดยเฉพาะทหารในยุคกลางที่จะต้องเดินทางไกลแบกเกราะแบกอาวุธทำรั้วกั้นไม้ยกของและต้องพร้อมสำหรับการลบอีกด้วยโปรตีนจึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะช่วยให้กล้ามเนื้อไม่พังง่ายทำให้ฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้เร็วและทำให้ร่างกายทนต่ออากาศหนาวและการอดนอนได้ดียิ่งขึ้นและเนื้อที่นิยมมาทำเนื้อเค็มมีหลายชนิดแต่ที่พบบ่อยสุดคือเนื้อหมูเพราะเลี้ยงง่ายโตไวและให้ไขมันที่มากซึ่งถือเป็นข้อดีเพราะเนื้อเค็มมักจะแข็งและแห้งแต่ไขมันช่วยให้เนื้อไม่แข็งจนเกินไปแถมยังให้พลังงานที่สูงเหมาะกับคนใช้แรงงานหนักและเนื้อหมูยังนำมาแปรรูปได้หลายส่วนตั้งแต่ขาไหล่ไปจนถึงชิ้นเล็กๆที่กลายเป็นเบคอนหรือเนื้อเค็มสำหรับต้มในหม้อรวมส่วนเนื้อวัวก็ทำเป็นเนื้อเค็มเช่นกันซึ่งเหมาะมากกับการทำเสบียงเป็นจำนวนมากเพราะวัวตัวใหญ่ให้เนื้อเยอะเหมาะสำหรับการทำอาหารล็อตใหญ่ไว้เป็นเสบียงในกองทัพหรือการเดินเรือในระยะไกลแต่ข้อเสียของวัวก็คือเลี้ยงได้ยากกว่าและยังถูกใช้เป็นแรงงานสำหรับการไถนาจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมในการทำเนื้อเค็มเหมือนกับหมูในหลายพื้นที่และอีกแหล่งโปรตีนที่สำคัญนั่นก็คือปลาเค็มโดยเฉพาะปลาคอดและปลาเฮอร์ริงซึ่งจุดเด่นก็คือสามารถเก็บไว้ได้นานพกพาง่ายและยังมีบทบาทสำคัญทางศาสนาอีกด้วยเพราะในช่วงถือศีลที่หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ใหญ่ปลาเค็มจึงเป็นทางออกที่ชาวบ้านและทหารสามารถเข้าถึงได้และวิธีการทำเนื้อเค็มที่นิยมกันวิธีแรกการหมักเค็มหรือว่า dry salting โดยจะทำการหั่นเนื้อเป็นชิ้นใหญ่และถูกเกลือหยาบให้ทั่วทุกด้านจากนั้นนำไปเรียงในถังไม้สลับชั้นเนื้อกับเกลือจากนั้นวางของหนักทับเพื่อรีดน้ำออกทำให้เนื้อแห้งไวและสามารถเก็บไว้ได้นานแต่ถึงจะเก็บได้นานการกินเนื้อเค็มก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะด้วยความเค็มจัดและแข็งมากก่อนจะปรุงจะต้องทำการคืนรูปนั่นคือการนำไปแช่น้ำสะอาดอย่างน้อย 12-24 ชั่วโมงและเปลี่ยนน้ำหลายครั้งเพื่อล้างเกลือส่วนเกินออกและเมนูที่พบได้บ่อยในสนามรบนั่นก็คือการเอาเนื้อเค็มไปต้มในหม้อใหญ่ๆต้มนานๆเพื่อให้เนื้อนุ่มและใส่ผักที่หาได้เช่นกะหล่ำหัวผักกาดและถั่วเพื่อให้กลายเป็นสตูหม้อเดียวที่สามารถกินรวมกันได้ง่ายไม่ต้องปรุงมากเพราะเนื้อเค็มมีรสชาติในตัวอยู่แล้วมักจะเติมหัวหอมสมุนไพรเพื่อช่วยตัดรสและเพิ่มกลิ่นหอมเพื่อทำให้สตูน่ากินยิ่งขึ้นอาหารต่อมาถั่วและผลไม้อบแห้งซึ่งมันคือเสบียงในสนามรบที่สำคัญมากในยุคกลางเพราะมันตอบโจทย์ในการเดินทัพทั้งพกง่ายน้ำหนักไม่มากเมื่อเทียบกับพลังงานที่ให้และสามารถเก็บไว้ได้นานไม่เสียง่ายเหมือนเนื้อสดหรือผักสดและยังเอาไปทำอาหารได้หลายรูปแบบหรือจะกินเล่นระหว่างเดินทางก็ยังได้หรือแม้แต่จะนำไปต้มในหม้อใหญ่เพื่อเลี้ยงทั้งกองทัพก็ได้ซึ่งอาหารทั้ง2อย่างนี้มักจะอยู่ในกระสอบของเสบียงแทบทุกกองทัพโดยเฉพาะเวลาที่จะต้องเดินทางไกลหรือทำสงครามยืดเยื้อและถั่วที่มักจะพบบ่อยที่สุดนั่นก็คือถั่วลั
ลันเตาอบแห้งถั่วปากอ้าอบแห้งและถั่วชนิดต่างๆตามพื้นที่ข้อดีก็คือเป็นพืชที่ปลูกได้ง่ายให้ผลผลิตดีและเมื่อทำให้แห้งสามารถเก็บได้นานเป็นเดือนหรือเป็นปีและถั่วยังให้พลังงานที่สูงเพราะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่สูงกว่าธัญพืชทั่วไปทำให้ทหารไม่หิวเร็วถั่วแห้งยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นอาหารที่ยืดหยุ่นถ้ามีน้ำก็สามารถเอาไปต้มเป็นโจ๊กข้นๆได้และถ้ามีเวลาก็สามารถเอาไปต้มให้เปื่อยเป็นสตูหม้อรวมต้มรวมกับเนื้อเค็มหรือไขมันสัตว์เล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติและเพิ่มแคลอรี่ได้ทันทีและถ้าจังหวัดสงครามไม่เปิดโอกาสให้ตั้งครัวได้นานถั่วบางชนิดก็อาจจะถูกแช่น้ำไว้ล่วงหน้าระหว่างการผัดเพื่อทำให้ต้มได้เร็วขึ้นเมื่อถึงค่ายเพราะปัญหาใหญ่ของถั่วแห้งในสนามรบนั่นก็คือต้องใช้เวลาและต้องใช้น้ำกับเชื้อเพลิงพอสมควรหากต้มไม่เปื่อยก็จะทางเคี้ยวยากและทำให้ท้องอืดแต่ถ้าในยุคกลางก็จะมีวิธีแบบบ้านๆอย่างเช่นแช่น้ำข้ามคืนบดให้หยาบก่อนต้มหรือทำให้เป็นแกงข้นๆส่วนผลไม้อบแห้งที่พบได้บ่อยก็คือลูกเกดลูกพรุนแอปเปิลแห้งลูกแพรแห้งแล้วก็อินทผลัมในพื้นที่ที่หาได้ซึ่งผลไม้มีน้ำตาลธรรมชาติที่สูงให้พลังงานได้ทันทีเหมาะมากเวลาออกไปลาดตระเวนหรือก่อนการเข้าปะทะที่ไม่มีเวลาในการนั่งกินอาหารหม้อใหญ่ๆข้อดีก็คือกินได้เลยไม่ต้องทำให้สุกไม่ต้องใช้น้ำหรือใช้ไฟและยังมีรสหวานที่ช่วยให้ยกขวัญกำลังใจในวันที่อาหารหลักจืดชืดและซึ่งความหวานในยุคกลางถือว่าเป็นของมีค่าเพราะน้ำตาลมีราคาที่แพงน้ำผึ้งก็ไม่ใช่ของที่ทุกคนจะมีเสมอไปผลไม้อบแห้งจึงกลายเป็นเหมือนรางวัลเล็กๆที่ทำให้ทหารรู้สึกว่ามีอะไรพิเศษที่มาเติมเต็มชีวิตนอกจากนำผลไม้ไปกินเล่นแล้วผลไม้อบแห้งยังถูกใช้เป็นส่วนผสมของอาหารเช่นการใส่ลูกเกดหรือมะเดื่อลงไปในหม้อสตูเพื่อเพิ่มรสชาติหวานตัดกับความเค็มของเนื้อเค็มหรือจะเอาลูกพรุนไปต้มกับน้ำให้กลายเป็นซอสหวานๆกินคู่กับขนมปังและถ้ากองทัพไหนมีเสบียงที่ดีหรืออยู่ใกล้เมืองที่การค้าคึกคักผลไม้อบแห้งจึงสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของฐานะได้อีกด้วยโดยที่ทหารชั้นล่างอาจจะได้ผลไม้อบแห้งแค่บางส่วนหรือได้ของที่คุณภาพไม่ดีนักส่วนกองทหารรับจ้างหรือกองทัพที่มีเจ้านายจัดเสบียงให้อย่างดีอาจจะมีผลไม้อบแห้งมากกว่าและอาจจะมีเครื่องเทศเล็กน้อยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินอีกด้วยและเสบียงประเภทอาหารแห้งยังทำให้การคำนวณแบ่งอาหารง่ายขึ้นด้วยผู้คุมเสบียงสามารถตวงถั่วเป็นถ้วยเพื่อแบ่งอาหารให้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมอย่างไรก็ตามอาหารประเภทนี้ก็มีข้อเสียเช่นถ้าโดนฝนหรืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่แห้งสนิทถั่วและผลไม้อาจจะขึ้นราได้และเชื้อราในอาหารก็เป็นภัยเงียบที่ทำให้ป่วยทั้งกองทัพได้อีกทั้งปัญหาหนูแมลงและการปนเปื้อนจากถุงที่เก็บไม่ดีทหารในยุคกลางจึงต้องพึ่งความเคยชินเช่นการเขย่าถุงเช็คกลิ่นคัดสิ่งแปลกปลอมออกก่อนจะต้มเพราะนี่คือความจริงของสนามรบที่ต้องเอาตัวรอดมากกว่าความสะอาดและถ้าอาหารที่เตรียมมาเริ่มหมดก็จะมีอยู่ประมาณ3วิธีที่จะทำให้กองทัพเคลื่อนทัพต่อไปได้เพราะถ้าจะให้รอการส่งอาหารจากเมืองหลักก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะการเดินทางที่ไกลและการขนส่งก็ลำบากซึ่งวิธีแรกที่กองทัพจะทำนั่นก็คือการล่าสัตว์ซึ่งวิธีนี้อาจจะดูเป็นวิธีที่ง่ายเพราะมีธรรมชาติอยู่รอบตัวแต่ในสนามรบจริงมันมีข้อจำกัดมากกว่านั้นการล่าสัตว์ต้องใช้ทั้งเวลาต้องใช้คนที่มีทักษะมากพอและต้องออกไปล่าสัตว์ห่างจากกองทัพทำให้เสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีหรือหลงทางได้ที่สำคัญการล่าสัตว์ไม่ได้มีผลลัพธ์ที่แน่นอนต่อให้มีสัตว์ป่าก็ไม่ใช่ว่าจะจับได้ทุกวันฤดูกาลก็ยิ่งสำคัญถ้าเป็นหน้าหนาวสัตว์ก็จะหายากขึ้นแม่น้ำก็จะเป็นน้ำแข็งการจับปลาก็ยากขึ้นด้วยและถ้าเป็นพื้นที่ที่กองทัพหลายกองเดินทางผ่านมาก่อนป่าก็อาจจะถูกกวาดเรียบแทบจะไม่เหลืออะไรให้ล่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือความเงียบและการพรางตัวเพราะกองทัพที่ตั้งค่ายอยู่ใกล้ศัตรูไม่อยากให้เกิดเสียงดังเพราะมันจะเป็นการเผยตำแหน่งดังนั้นการล่าสัตว์จึงเป็นเสบียงเสริมมากกว่าเสบียงหลักเช่นการล่านกกระต่ายหมูป่าตัวเล็กหรือจับปลาเพื่อเพิ่มโปรตีนลงหม้อศัตรูมากกว่าจะเป็นอาหารหลักของกองทัพและวิธีต่อมาในการหาเสบียงไม่ได้พึ่งแค่การล่าสัตว์อย่างเดียวแต่การซื้อขายก็เป็นวิธีที่สำคัญที่ทำให้กองทัพอยู่ได้โดยเฉพาะเมื่อการรบยืดเยื้อหรืออยู่ไกลบ้านแม่ทัพมักจะส่งคนจัดหาเสบียงเพื่อไปกว้านซื้ออาหารจากเมืองใกล้เคียงเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่ขนมปังชีสเบียร์หรือไวน์รวมไปถึงของที่ไม่ใช่อาหารอย่างฟืนหญ้าแห้งและข้าวโอ๊ตสำหรับม้าซึ่งการซื้อขายเกิดขึ้นได้ทั้งตลาดในเมืองท่าเรือและเงินที่ใช้จ่ายอาจจะมาจากคลังเจ้าเมืองเงินกู้หรือการเก็บภาษีสงครามแต่ในบางครั้งกองทัพก็ไม่ได้จ่ายทันทีแต่ให้เป็นใบรับหนี้หรือสัญญาว่าจะชดใช้ในภายหลังถ้ากองทัพมีชื่อเสียงที่น่าเชื่อถือพ่อค้าจะยอมเสี่ยงขายให้อย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้พ่อค้าโกงราคาแม่ทัพมักจะประกาศราคากลางหรือส่งเจ้าหน้าที่มาควบคุมด้วยตัวเองและวิธีที่ 3 คือการปล้นสะดมซึ่งเป็นด้านมืดแต่มันก็เป็นความจริงของสงครามในยุคกลางโดยเฉพาะเมื่อกองทัพขาดเงินอยู่ไกลฐานสนับสนุนหรืออยู่ในดินแดนศัตรูแต่การปล้นสะดมก็ไม่ได้แปลว่าทหารจะพุ่งเข้าหมู่บ้านแบบไร้แผนเสมอไปหลายครั้งจะมีระบบที่เรียกว่าการกวาดหาเสบียงคือการส่งหน่วยย่อยออกไปตามรัศมีรอบค่ายเพื่อยึดธัญพืชปศุสัตว์เกลือไวน์และทุกอย่างที่สามารถขนกลับมาได้วิธีนี้ทำให้กองทัพอยู่รอดได้เร็วมากเพราะไม่ต้องจ่ายเงินและไม่ต้องรอพ่อค้าแต่
ก็ต้องแลกมาด้วยผลลัพธ์ที่ร้ายแรงเพราะชาวบ้านจะหนีซ่อนอาหารหรือทำลายสะพานเพื่อทำให้กองทัพเดินทางได้ยากขึ้นและที่สำคัญพื้นที่โดยรอบจะถูกกวาดจนเรียบไม่เหลือเสบียงให้ปล้นอีกต่อไปกองทัพที่ตั้งค่ายนานๆจึงอาจจะเกิดปัญหาคล้ายๆกับการตัดไม้ทำลายป่าคือวันแรกๆจะหาได้เยอะและวันต่อๆไปจะยิ่งหาไม่ได้เลยเพราะหมู่บ้านใกล้ๆจะถูกปล้นจนไม่เหลืออะไรจึงทำให้จะต้องส่งหน่วยลาดตระเวนออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีและสิ้นเปลืองแรงคนไปเปล่าๆแต่ในท้ายที่สุดอาหารในสนามรบในยุคกลางไม่ได้มีไว้เพื่อให้กินอย่างอร่อยแต่มันคือการกินเพื่ออยู่รอดอาหารที่ผมเล่าให้ฟังอาจจะดูธรรมดาแต่เมื่อได้กินในยามสงครามมันจะกลายเป็นอาหารที่ประเมินค่าไม่ได้เพราะไม่ว่าจะเป็นนักรบที่ไหนกองทัพก็จะต้องเดินด้วยท้องเสมอขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อของในตะกร้าด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ